สวัสดีครับตีบัณฑิตนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเบื้องหลังกองไพลอตหอมกลิ่นความรัก I Feel You Linger in the Air ครับขอโทษหอมกลิ่นความรักเนี่ยความน่าสนใจมันคือการที่ตัวละครในยุคปัจจุบันเนี่ยย้อนไปในอดีตซึ่งก็จะได้ไปพบกับตัวพระเอกของเรื่องหรือว่าคุณใหญ่นั่นเองซึ่งตัวจอมเนี่ยก็จะต้องไปฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในยุคนั้นด้วยบวกกับที่จะต้องหาวิธีกลับจากอดีตเพื่อมาสู่ยุคปัจจุบันให้ได้มันก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในยุคที่พ่อจอมเนี่ยย้อนไปแล้วก็เกิดความรักความโรแมนติกขึ้นมาระหว่างคุณใหญ่ตื่นเต้นมากวันแรกเมื่อคืนนอนแทบไม่หลับเลยนอนน้อยมากแล้วก็ของก็เช้ามากแต่ว่าโลเคชั่นสวยมากต้องรอดูนะครับสำหรับเราเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหม่ตรงที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายกับผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งให้กับซีรีส์วายที่ตอนนี้ค่อนข้างเยอะมากๆก็เลยทำให้เตี๋ยกับทีมดีฮับเนี่ยหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทำฮะเตรียมตัวยังไงมาบ้างก็เรามีเวิร์กช็อปด้วยกันอยู่แล้วเนาะกับไบแล้วก็มีอ่านบทคือจริงๆพี่บอสพี่ตีเขาให้บทไพลอตเรามาสักพักใหญ่ๆแล้วครับแล้วก็มีการอ่านแล้วก็เตรียมตัวรู้จักชื่อฉันด้วยหรือโทษทีครับโทษทีครับโทษทีแดดเข้าตาเป็นแสบตาจัดเลยลงฝั่งนี้พอดีเลยแดดเข้าตาครับเอาเลยเย้บายสดชื่นดีครับง่วงๆก็ตื่นเลยต้องเป็นข่าวใช่ไหมอันนี้เราก็จะมีคนได้ครับเป็นซีนที่จอมนั่งวาดรูปอยู่นะครับผมแล้วก็เหมือนกับคุณยายเขาจะมาถามเพื่อแค่จะมาเหมือนกับมาต้อนิดนึงแล้วก็เหมือนอยากจะให้ตัวจอมไปเป็นทนายหน้าหอเขาซึ่งก็คือเหมือนกับเอาง่ายๆคือคล้ายๆเลขาส่วนตัวแล้วกันที่อยู่หน้าห้องเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรด้วยซ้ำก็เป็นโมเมนต์ที่จอมจะรู้สึกสบายรู้สึกเป็นตัวเองว่าได้นั่งวาดรูปได้ทำในสิ่งที่เองชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกตกใจนิดนึงที่อยู่เขาก็เข้ามาแบบแล้วก็พูดถึงเรื่องอะไรก็ไม่รู้ครับเมื่อเช้ามันเย็นๆอยู่ตอนนี้คอดำเลยครับผมก็ดีครับทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดีครับผมไบรท์ก็ครับอัธยาศัยดีมากครับแล้วก็น่ารักครับผมโหดร้อนเลยนะเรารู้สึกว่าเราอยากท้าทายตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะออกจากอะไรจากเดิมๆครับด้วยความที่ตอนนี้มันมีหลายๆคนที่พยายามที่จะออกจากขนบเดิมๆมาแล้วซึ่งเราเนี่ยก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะเป็นหนึ่งในผู้ผลิตซีรีส์วายที่ออกจากขนบเดิมๆเช่นเดียวกันมันเลยเกิดเรื่องหอมกลิ่นความรักขึ้นมันก็ยากแน่นอนแหละด้วยความที่มันเป็นพีเรียดมันไม่ใช่เป็นยุคปัจจุบันเพราะว่าเราจะต้องหาข้อมูลกันอย่างแข็งขันตั้งใจแล้วก็ให้มันออกมาถูกต้องตามสิ่งที่มันเป็นมากที่สุดซึ่งทุกวันนี้ทางทีมเขียนบทกับทีมงานเบื้องหลังหรือว่าทีมอาร์ตไดทีมเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยหรือแม้แต่ทีมทำคอนเทนต์เองก็จะต้องรอไปด้วยกันแล้วก็หาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้กับซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองครับอันนี้เราจะเพราะมันข้างหลังที่ต่างมาสอนเราที่ต่างว่าเราทำเก่งมากอะไรตอนนี้จ้างช่างมาซ่อมช่างเป็นยังไงบ้างแค่ติดไหมช่างยังซ่อมไม่ได้
ได้หรอกได้ปะตัวตอนพูดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันอ้อยๆได้ตอนแรกๆอะไรเงี้ยตอนนี้มันดูแบบจริงจังมันดูแบบใช่ของตัวบอลนั่นแหละฉันก็อยากบันทึกภาพของพ่อจอมเอาไว้ด้วยสองตาของฉันบ้างฉันก็อยากจะบันทึกภาพของพ่อจอมไว้ด้วยสองตาของฉันบ้างคุณยายหยอกผมอีกแล้วนะครับ นนกุลกับไบรท์เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะท้าทายตัวเองเช่นเดียวกันแต่เรารู้สึกว่า2 คนนี้ยังไงอ่ะก็เป็นคนที่มีเคมีหรือมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นนักแสดงมืออาชีพเป็นพื้นฐานกันอยู่แล้วมันเลยกลายเป็นว่ามันเป็นแค่ความท้าทายที่ได้มารับบทหนึ่งที่พวกเขาจะต้องถ่ายทอดสิ่งนี้ไปให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับการที่ต้องแสดงเป็นคนรักกันแล้วว่ามันก็คือหนึ่งในโจทย์ที่พวกเขาต้องทำให้ได้ในเรื่องที่เป็นเรื่องของโรแมนติกดราม่าเรื่องนี้นะครับทะเลเดี๋ยวช่วงแรกอาจจะเดินเป็นเดินเร็ว44 บวก 40ทำไมเราต้องเป็นไบร์ทกับนนกุลก็ต้องบอกเลยว่าภาพมันชัดที่สุดของกินความรักมันไม่ใช่ว่าใครจะมารับบทนี้ก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนื้อเรื่องมันส่งมากๆเลยการที่เราได้คนที่ไม่ถึงหรือความสามารถไม่พออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันออกมาแล้วมันไม่ครบองค์เท่ากับ2 คนนี้เท่านั้นเองซึ่งเรารู้สึกว่าไบร์ทกับนนกุลทำให้เรื่องนี้มัน powerful มากขึ้นและตัวละครรายล้อมต่างๆที่จะเข้ามารับบทเรื่องนี้ก็จะทำให้เรื่องเนี้ย powerful มากขึ้นด้วยตามไปมันเหมือนเป็นอะไรที่ส่งเสริมกันครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วดีครับจะทำโปรดักชันให้มันดีที่สุดอย่างเดียวมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเท่ากับที่ต้องมีนักแสดงมาหนุนเกื้อกันด้วยซึ่งตัวไบร์ทกับนนกุลเนี่ยมาช่วยเราในเนี่ยได้เยอะเลยครับพ่อจอมอยู่กับฉันได้ไหมไปได้อะผมก็อยากจะอยู่ครับซึ่งตัวเราเองรู้สึกว่าที่วันนั้นมันยากเลยก็คงเป็นเรื่องของการใช้ CG นะครับ CG การหายไปของตัวจอมที่ในตอนท้ายของตัวไพลอตอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีการหายไปกอดกันแล้วหายไปซึ่งเห็นอย่างนั้นมันไม่ได้ง่ายเลยเพราะว่ามันจะต้องให้นักแสดงเนี่ยเล่นหลายรอบกันมากๆเพราะว่ามันจะต้องมีทั้งถ่ายแบบมีตัวละครเล่นยาว1 รอบกับไม่มีตัวละครเล่นคนเดียวเล่นลมหรือแม้แต่ใส่ชุดเขียวในการเล่นเพื่อที่จะเอาไปทำ CG ต่อในอนาคตอะไรเงี้ยซึ่งอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำถ้าไม่เคยทำ CG มาก่อนก็จะไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลาขนาดนี้ถ่ายหลายรอบถ่ายหลายเทคแล้วก็นักแสดงจะต้องร้องไห้อยู่ตลอดเป็นอุปสรรคไหมไม่ใช่แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กับมันแล้วก็ทำให้มันได้ภาพอย่างที่เราต้องการมากที่สุดในพาร์ทนึงเหนื่อยแต่ว่าเราว่ามันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้เห็นในสิ่งนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเดี๋ยวตัวซีรีส์จริงๆเนี่ยมันก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้
ก็เหนื่อยโทษหันมาแล้วเห็นเขียวโอ้โหผมขอโทษไม่เป็นไรผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น49.9 เทค 1 อินเทอร์เน็ตแค่ชายตามาเขียวอ่ะก็หลุดแล้วอ่ะเล็กโอ้ยจะหลุดคำตลอด49.9 เทค 2 อินเทอร์เน็ตเมื่อกี้เหมือนมันต้องมีคุกเข่าอะไรด้วยเนาะเราก็ตามฟิลแล้วมันอาจจะแรงไปนิดนึงเสียงดังโป้งคนก็เลยตกใจแต่ว่าผมว่าพื้นมันโอเคนะหมายถึงว่าพื้นไม่ได้ยุบลงไปใช่ไหมไม่ใช่ผมหมายถึงพื้นมันไม่ได้เจ็บมากเช็คพื้นก่อนนะชิคนแรกอะเต้นแล้วมันก็หยุดแล้วเดี๋ยวร้องไห้เลยใช่ในช่วงหลังเต้นก็คือเราปึ๊บจับปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ชนปึ๊บอาจจะปึ๊บเต้นไปยังไม่ต้องเรียนแล้วค่อยๆมาหาร้องอยู่ร้องเข้ามาเพลงดังเราค่อยๆเตะเข้าที่ก็ค่อยปาดร้องไห้เลยไม่ต้องประคองประมาณตลอดใช่ที่อกแล้วก็หน้าผากแบบตรงกลางใช่สุดเราใช่รู้สึกเศร้าจัดเลยครับผมเพราะว่ามันเป็นเหมือนซีนที่เหมือนกับมันจะจากกันแล้วเรารู้ทั้งรู้ว่าจะจากกันแล้วเราก็ทำอะไรมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นแบบความเศร้าแบบใจหายอ่ะแบบเหมือนเรารู้อยู่แล้วแบบเขาจะต้องหายไปสักวันอะไรเงี้ยมันมีเหตุการณ์มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนวันนี้เป็นวันแบบสุดท้ายที่เขาแบบมาบอกเราจริงๆว่าแบบอาจจะต้องหายไปนะอะไรเงี้ยใช่ทั้งมูทั้งสถานที่มันให้ความรู้สึกว่าเราอยู่ในยุคนั้นจริงๆโอเคแล้วมันก็เหมือนกับเราอยู่ด้วยกัน2 คนแค่นี้แล้วมันเหมือนกับว่าในยุคนั้นมันการรักกันแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วมันมีปัญหาหลายอย่างแล้วมันมีแค่โมเมนต์เนี้ยที่เราได้แสดงความรักต่อกันอย่างจริงใจอะไรเงี้ยครับฝากติดตามซีรีส์ของเราด้วยนะครับหอมกลิ่นความรักนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นถ่ายไพลอตแล้วไพลอตก็มารอดูนะครับว่าแค่ไพลอตเนี่ยยังแบบขนาดนี้เนี่ยแล้วเรื่องจริงๆเนี่ยจะขนาดไหนแล้วก็ไม่ได้มีแค่เรา2 คนยังมีนักแสดงคนอื่นๆอีกมากมายนะครับก็มารอติดตามชมนะครับแล้วก็ฝากให้กำลังใจพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับครับก็หอมกลิ่นความรักนะครับนี่ก็เพิ่งถ่ายไพลอตเสร็จเนาะแล้วก็น่าจะใกล้เริ่มเปิดกล้องแบบจริงๆจังๆแล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันนะครับรับรองว่าสนุกยิ่งกว่าไพลอตแน่นอนครับโอเคครับมาเลยครับก็ฝากไพลอตตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าทีมงานกับนักแสดงทุกคนตั้งใจทำเป็นอย่างมากมันกว่าจะเกิดวันนี้ได้เนาะมันเรียกได้ว่าทรหดมากๆนะครับกับการที่จะได้ทำเรื่องหอมกลิ่นความรัก I Feel You Danger in the Air เนี่ยเพราะว่ามันผ่านอุปสรรคมากมายแล้วก็ใช้เวลาเกือบ2 ปีถึง3 ปีอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะก่อร่างสร้างตัวมันขึ้นมาแต่ด้วยความที่เราอย่างที่บอกว่ามันสู้จริงๆแล้วก็เราเห็นแววตาทีมงานว่าอยากที่จะทำสิ่งนี้มากๆเราก็รู้สึกว่าเรากับบอสก็คุยกันว่าแบบว่ามันควรที่จะทำแหละอะไรเงี้ยซึ่งบอสก็ทำทุกอย่างเพื่อให้โปรเจกต์เนี้ยเกิดขึ้นต้องขอบคุณแบบเขาจริงๆให้ซิงเขาเลย เพราะว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนี่ยตัวพาร์ทคนทำงานก็อย่างหนึ่งแต่ว่าตัวคนที่ทำให้มันเกิดขึ้นได้ก็อีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยกับทีมงานที่สุดท้ายแล้วทุกคนบอกว่าอยากทำแหละแต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าไอ้คำไม่อยากทำมันจะเป็นแค่เป็นสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นได้เลยมันต้องมีคนที่สู้ซึ่งตัวเขาเองก็สู้มากๆในการที่จะทำตรงนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะให้เครดิตเขามากในการทำเรื่องนี้ในหอมกลิ่นความรักเรื่องนี้อยากให้ทุกคนได้ดูเราก็คงตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ในแบบที่เราทำมาโดยตลอดแต่เรื่องนี้มันก็คงจะเต็มที่กันมากขึ้นในแง่ของเพราะว่าด้วยความที่มัน
มันยากอย่างที่บอกทุกคนไปแล้วมันก็จะเป็นโรแมนติกสุดๆแล้วก็ดราม่าสุดๆเท่าที่เราเคยทำมาแล้วเลยนะครับอันนี้อยากจะให้ทุกคนเลยตอนแรกเราอ่านบทไปเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็รู้สึกเศร้ากับมันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็มาเอาใจช่วยแล้วเราจะทำสิ่งนี้ให้เต็มที่มากๆครับฝากนักแสดงทุกคนฝากทีมงานทุกคนด้วยแล้วก็ฝากหอมกลิ่นความรัก I Feel You Ringer in the Air ด้วยครับกลางปีหน้าครับ 2566 เจอกันนะครับ